มาเรียนสวนสุนันทาสวนดุสิตแต่ยังไม่มีหอพักโอเคชัวร์รวมหอพักมาให้แล้วค่ะเริ่มกันที่แรกดีเวล811ค่าน้ำค่าไฟตามรัฐบาลกำหนดค่ะที่2คือลาวิพลแมนชั่นค่าน้ำค่าไฟตามหอพักกำหนดเหมือนกันแกนรีเจนต์ที่นี่ราคาเริ่มต้นเพียง 4,500 บาทต่อเดือนที่ถัดไปธนาเพชรจรัญ65ค่ะราคาเริ่มต้นที่นี่เพียง 4,000 บาทหอพักถัดไปหอพักเปิดใหม่ที่นี่เลยบ้านพี่อพาร์ตเมนต์ราคาเริ่มต้น 5,000 บาทต่อไปอยากให้เรารวมหอพักโซนไหนอีกสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ